สวัสดีครับมาถึงที่ EP ที่53แล้วนี่นะครับผมสำหรับ EP นี้เรามาทำเป็นพื้นหลังสนามหญ้ากันนะครับที่เห็นเขียวๆนี่แหละครับผมว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับเริ่มจากนะครับสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับวงกลมนี้ใช้ประมาณขนาด100พิกเซลนะครับผมส่วนสีเนี่ยก็จะใช้สีไล่เกรเดียนนะครับผมเป็นสีเขียวอ่อนไปทางสีเขียวแก่นะครับผมสนามหญ้านะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับเลื่อนมาไว้ตรงมุมนี้นะครับทำการกดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนไปทางขวามือนะครับเพื่อทำการ copy เลือกวงกลมทั้งสองวงไปที่คำสั่ง blend นะครับผมเลือกให้อยู่ที่ประมาณ16ลูกนะครับผมถ้าเกิดรวมลูกหน้าลูกหลังด้วยเนี่ยก็จะเป็น18ลูกนะครับกดปุ่มโอเคครับทำการเลื่อนลงมานะครับผมกดปุ่ม alternate แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยครับก็จะเป็นการ copy อีกครั้งหนึ่งเลือกทั้งสองเส้นนี้นะครับทำการยกเลิกมันนะครับ expand มันแล้วก็ทำการเบลนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็เราจะให้ลูกกลมสีเขียวนี้เต็มทั้งอาร์ตบอร์ดเลยนะครับไปที่เบรนออปชันสักตั้งค่าสักประมาณ12นะครับให้ดูมันแน่นๆหน่อยนะครับกดปุ่มโอเคจากนั้นก็ไปทำการยกเลิกมันอีกครั้งนะครับ Explain นะครับก็แล้วก็อันกรุ๊ปมันอันกรุ๊ป2ครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะให้วงกลมนี้แยกเป็นลูกๆไปนะครับแล้วก็เลือกมันทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งไปที่คำสั่ง Effect นะครับเลือกคำสั่ง Distort and Transform แล้วก็ Roughen นะครับไซส์นี้สักประมาณ50นะครับแล้วก็ Detail เนี่ยสักประมาณ51ครับสำหรับค่าตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ขนาดวงกลมนะครับว่าเราใช้วงกลมวาดรูปวงกลมอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่นะครับถ้าเกิด100พิกเซลกับ100พิกเซลเนี่ยประมาณนี้กำลังสวยครับเท่านี้เราก็ได้สนามหญ้าเรามาแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสอนทำอะไรนั้นมาติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ